สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One World Planet สำหรับใครที่นอนไม่หลับวันนี้ผมก็จะมาสร้าง playlist ใหม่ให้นอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ครับในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโลกุบีนะครับซึ่งเป็นสาวคอยาวเป็นผีญี่ปุ่นโลกุบีหรือสาวคอยาวที่เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ต้องคำสาปหรืออาถรรพ์ก็จะคล้ายผีกระสือบ้านเราเลยครับเมื่อตกกลางคืนจะยืดคอออกไปได้ยาวมากและมักจะเป็นเฉพาะในผู้หญิงครับมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์สาวคอยาวจะดูดพลังของเหยื่อที่เป็นทั้งคนและสัตว์นะครับและมักจะใช้ลิ้นเลียเพื่อดับไฟตะเกียงครับอันนี้เราคงจะเคยเห็นกันแล้วในโดราเอมอนครับซึ่งสาวคอยาวนั้นมักจะพบเป็นผู้หญิงที่พบรักที่ผิดหวังนะครับก็จะไม่ผิดหวังได้ยังไงล่ะครับเจอแบบนี้เป็นผมก็วิ่งคือเป็นเพราะว่าเมื่อสามีมาพบว่าภรรยาสาวสวยของตัวเองเป็นสาวคอยาวครับมักจะหนีไปด้วยความหวาดกลัวครับก็เหมือนพี่มากพักขนงของเราเนี่ยแหละส่วนมากสาวคอยาวมักจะแฝงตัวอยู่กับคนธรรมดาได้แต่ต้องทุกข์ทรมานกับการพยายามซ่อนร่างจริงของตัวเองถึงแม้ว่าสาวคอยาวพยายามปิดบังร่างจริงนะครับแต่ความที่เป็นผีทำให้มีความรู้สึกที่จำเป็นจะต้องแสดงร่างคอยาวออกมาเสมอๆเป็นที่น่าสังเกตนะครับสาวคอยาวจึงมักแสดงร่างจริงออกมาต่อหน้าพวกขี้เมาหรือพวกงี่เง่าเท่านั้นครับเอามันว่าใครวะนี่แต่ก็มีอีกข้อสังเกตเป็นข้อย่อยนะครับสาวคอยาวไม่มีนิสัยชอบหลอกคนเหมือนผีร้ายอื่นๆนะครับเพราะยังมีความเป็นมนุษย์อยู่มากทั้งยังคิดว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ปกติได้บางครั้งอาการคอยาวจึงออกมาเฉพาะตอนหลับเท่านั้นครับเมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าตัวเองปวดคอมันทำอะไรกันวะถึงปวดคอและฝันเห็นสถานที่ต่างๆครับในมุมมองที่แปลกๆบางครั้งก็เป็นการถอดวิญญาณในขณะนอนหลับแต่เป็นการถอดวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ครับจึงถอดไปได้แค่ศีรษะเท่านั้นทำให้กลายเป็นผีสาวคอยาวขึ้นมาตกลงเราจะกลัวกันดีไหมครับในตอนดึกๆดื่นๆนะครับโลคุบิแม้แต่เป็นผีญี่ปุ่นนะครับแต่โดยตำนานแล้วก็มีเรื่องเล่าเหมือนผีไทยมากพอสมควรเลยครับแต่ในตำนานก็กล่าวอีกว่าโลคุบินั้นส่วนใหญ่มีแต่เพศหญิงครับแล้วก็ต้องเป็นหญิงที่สวยด้วยนะครับเพราะหล่อนต้องใช้ใบหน้าภายนอกตบตาผู้คนในยามกลางวันครับตกกลางคืนคอหล่อนก็จะยืดยาวออกไปเหมือนงูที่เที่ยวออกหาเหยื่อแบบนี้แหละครับเห็นไหมน่ากลัวไหมล่ะนั่นนอกจากนี้ก็ยังมีตำนานผีในญี่ปุ่นอยู่อีกเยอะเลยนะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันตอนหน้าสำหรับในวันนี้นอนหลับฝันดีผีมาหลอกนะครับบ๊ายบาย